พูดถึงอาร์เจนตินาและประวัติศาสตร์ต้องไม่ลืมคำว่าสงครามฟอกแลนด์ครับสงครามฟอกแลนด์เป็นสงครามที่อาร์เจนตินาทำกับอังกฤษซึ่งเป็นประเทศที่เคยปกครองเขาแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกฟอกแลนด์ไอแลนด์คือเกาะฟอกแลนด์แต่ว่าความจริงคนอาร์เจนตินาไม่เรียกชื่อนี้เป็นชื่ออังกฤษที่เรียกเพื่ออ้างว่าเป็นของตัวเองแต่ว่าเหตุผลที่เกิดสงครามเนี่ยไม่ใช่เพราะมีการขัดแย้งทางประวัติศาสตร์แต่เป็นเพราะว่ากระแสชาตินิยมกำลังเกิดตอนนั้นประกาศสงครามกับฟอกแลนด์อังกฤษไม่ยอมนะครับตอนนั้นถ้าจำได้นายกรัฐมนตรีอังกฤษหญิงเหล็กมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เหมือนกันสงครามนี้ยาวนาน74 วันครับอาร์เจนตินาพ่ายแพ้อย่างหมดรูปทีเดียวครับเพราะฉะนั้นการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาทางเศรษฐกิจให้ทุกคนหันไปมองนอกบ้านแล้วกันไปทำศึกไปปกป้องชื่อสเปนนะคะของเกาะแห่งนี้ของเราแล้วกัน Las Islas Malvinas เนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จก็กลายเป็นว่าสร้างหนี้สร้างความเสียหายให้กับประเทศเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกค่ะแล้วก็พอมาถึงช่วงประธานาธิบดีแมนเนมเนี่ยปรากฏว่าหนี้สินต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงครับการผลิตเพราะว่าอาร์เจนตินาเป็นประเทศเกษตรเนี่ยการผลิตทางด้านเกษตรตกต่ำนี่เป็นเรื่องรุนแรงมากปรากฏว่าอัตราเงินเฟ้อเมื่อปี 1988 ในช่วงหนึ่งเนี่ยขึ้นไปถึง 3,080% ตอนนี้แหละครับที่ประธานาธิบดีแมนเนมเนี่ยเริ่มคิดถึงนโยบายเอาใจประชาชนหรือจะเรียกประชานิยมหรือจะเรียกว่าเป็นการเอาเงินต่างประเทศเข้ามาแล้วก็เอาของขายออกไปในเมื่อสินค้าเกษตรคุณราคาตกต่ำเนี่ยคุณก็ขายสิ่งที่คุณคิดว่าต่างประเทศต้องการสิ่งที่ต่างประเทศต้องการตอนนั้นเนี่ยก็คือรัฐวิสาหกิจทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าโทรศัพท์น้ำมันพลังงานแม้กระทั่งถนนหนทางด่วนเนี่ยนะครับขายแม้กระทั่งสัมปทานเก็บค่าทางด่วนช่วงแรกๆก็ดีหรอกนี่คือแนวทางที่เป็นบทเรียนสำหรับหลายประเทศก็คือว่าช่วงแรกๆที่รัฐบาลทำอย่างนี้เนี่ยก็คือขายของเก่าขายของที่ต่างประเทศต้องการเนี่ยตอนแรกก็ได้เงินเข้ามาใช่ไหมครับรัฐบาลนี้ก็จะเอาใจประชาชนก็คือว่าให้ทุกอย่างเนี่ยถูกหมดเอาเงินไปแจกตามโครงการต่างๆให้ประชาชนสบายใจ When the 2001 economic crisis came, whose fault was it? You know that in the 90s there was a whole economic philosophy around the world that we had to open up the economy. You have all these international financial capital flows around the world that could make you big. I mean, if you had the right policies, I mean, they will be coming to your country and they will build, you know, a great future for you. And this is what Argentina did in the 90s, follow for the foreign capital. Coming, I mean, to Argentina, we sold as fast as we could all the public enterprises. You also privatized many state enterprises, including power plant. Everything. I mean, so almost nothing was left. Privatization was done in Argentina in the 1990s when the government was bankrupt, so there was no other choice. The problem that we went into privatization too fast. We didn't have the regulatory system in place. We didn't have the institutions, I mean, to control the privatization process. And what happened later on. แต่ว่าตอนนั้นคือมีปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยสูงมากเขาก็เลยคิดว่าหนึ่งในวิธีที่น่าจะแก้ไขปัญหาได้ก็คือการตรึงอัตราแลกเปลี่ยนไว้เลย1เปโซเท่ากับ1ดอลลาร์ต่างชาติก็จะได้มั่นใจขนเงินเข้ามาลงทุนใหม่คนอาร์เจนตินาเองก็จะได้มั่นใจในเศรษฐกิจของตัวเองด้วยทุกอย่างก็เป็นเหมือนเป็นดูดีเลยนะคะเป็นไปแบบนี้นะคะ1ดอลลาร์เท่ากับ1เปโซถึงขนาดว่าไปที่ธนาคารนะคะคุณให้เงินไป1เปโซเนี่ยเขาเขียนลงไปเลยนะคะในบัญชี
คุณมี1ดอลลาร์ค่าเงินดอลลาร์กับเปโซที่ไปตรึงเอาไว้แบบนี้ก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยใช้จ่ายกันมันมือมากเพราะ1เปโซเท่ากับ1ดอลลาร์ซื้อของฟุ่มเฟือยบ้างเก็งกำไรบ้างนะคะคล้ายๆบ้านเราแหละนะคะก็เลยค่อยๆเกิดเป็นฟองสบู่ขึ้นมาด้วยแล้วก็ผลพวงของมันทุกๆอย่างเนี่ยก็จะไปปรากฏในปี 2001 ค่ะ What was the result of that? The result is what we saw. I mean, the result was the crisis of the year 2001 and 2002. I mean, it was very easy, I mean, just to run a country increasing, I mean, the foreign debt every year, you know, thinking that, you know, these stupid investors are coming, I mean, to invest in the country, I mean, to support the Argentinian growth without asking anything in return. Nobody give you anything free. So finally, when you are sending back, I mean, money, I mean, to pay the profits on the capitals, and finally, when they decided, I mean, to take the capital out, I mean, the country was left without anything. I mean, so the country went bankrupt. It was the deepest crisis of the Argentinian history. I mean, it fell. The GDP fell 11% in 1 year, and unemployment jumped, I mean, to 25%. You saw Thailand's case in 1997. Yes. Why didn't you learn from us? Leadership should have the courage, I mean, to have the devaluation in 1998, 1999, with the prices of commodities falling, with no more foreign capital flowing around the international markets, I mean, going to the emerging countries. We continue promising that 1 peso was $1. In the year 2001, $26 billion were withdrawn, I mean, from the Central Bank of Argentina, and the IMF was financing that. แต่เรื่องใหญ่ก็คือคอร์รัปชันครับในช่วงของประธานาธิบดีแมนเนมเนี่ยปัญหาคอร์รัปชันกว้างขวางอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนตั้งแต่ระดับบนสุดในรัฐบาลคณะรัฐมนตรีไปจนถึงข้าราชการและจากความร่วมมือลับๆระหว่างข้าราชการนักการเมืองและนักธุรกิจก็รวมหัวกันโกงกินจนกระทั่งว่าบ้านเมืองนั้นมีปัญหาขาดแคลนทรัพยากรเป็นอย่างยิ่งคนจนก็จนลงไปช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆแต่พูดถึงนโยบายเศรษฐกิจของประธานาธิบดีเมเนมแล้วเนี่ยตอนนั้นย้อนกลับไปตอนปี 90 เนี่ย IMF ก็สนับสนุนนี่คะแนวทางเหล่านี้เปิดตลาดขายรัฐวิสาหกิจจะต้องมีการค้าขายเสรีจะต้องให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนเยอะๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแนวคิดเรื่อง Washington Consensus หรือว่าฉันทามติวอชิงตันเนี่ยมันเริ่มขึ้นละก็คือการที่ประเทศหน่วยงานนะคะหลักๆเนี่ยในสหรัฐไม่ว่าจะเป็น IMF World Bank หรือว่าจะกระทรวงการคลังของสหรัฐเองมีแนวคิดเดียวกันค่ะว่าการเปิดตลาดการปล่อยเสรีทุกๆอย่างเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งของประเทศกำลังพัฒนาอย่างในลาตินอเมริกาเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วตอนนั้นเนี่ยมีหนี้สินถึง 114,000 ล้านเหรียญนะครับเป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยเขาบอกคิดเป็นเงินไทยเนี่ย 4.5 ล้านบาทก็ไม่มีปัญญาจะจ่ายIMF ก็เข้ามาแล้วก็มาวางเงื่อนไขต่างๆนานาจนกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวว่า IMF เข้ามาทำให้เศรษฐกิจยิ่งย่ำแย่ลงหรือไม่เพราะว่าการส่งออกก็หดหายไปความไว้วางใจก็ไม่มีและตอนนั้นก็แบงก์ก็เริ่มจะล้มประชาชนคนอาร์เจนตินานี่ก็เงินฝากในแบงก์ก็ถูกสั่งเลยนะครับเขาก็อายัดเงินฝากทั้งหมดและอนุญาตให้คุณมีเงินฝากเท่าไหร่ไม่สำคัญแต่คุณเบิกไม่เกิน250 เหรียญต่อสัปดาห์นอกนั้นก็มีการสกัดกั้นการที่จะให้ใครต่อใครเอาเงินออกนอกประเทศแต่เศรษฐีเอาออกไปก่อนแล้วนักการเมืองที่รู้แก้วรู้ข่าวล่วงหน้าก็แอบเอาออกไปก่อนแล้วหมดประเทศจริงๆเจ๊งจริงๆทั้งประเทศเจ๊งเนี่ยไม่เคยคิดว่ามันจะใช้คำนี้ได้So who are you blaming? I'm blaming blaming that the opening of the financial markets in developing countries was done too fast. We were not prepared, and those financial capital came into the country. They took
a very good profit, higher than they were having in their own countries, and they move out. I mean, as soon as they could. So they left the country without foreign reserves. อันนั้นก็เลยเป็นการเบี้ยวเจ้าหนี้ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ก็ว่าได้ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการมาเจรจาการปรับโครงสร้างหนี้ก็จากหนี้100 บาทสมมุตินะคะก็เอาไปแค่ 30% ละกันเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าหนี้อาร์เจนตินาก็เลยจะต้องยอมรับสภาพไปส่วนใหญ่ก็ยอมรับด้วยดีกว่าไม่ได้อะไรคืนมาเลยประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะคะคุณเนสเตอร์เคิร์ชเนอร์เนี่ยก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกเหมือนกันนะคะโดยการล้างหนี้ IMF ค่ะติดอยู่ประมาณ 12,000 ล้านดอลลาร์นะคะจริงๆก็ต้องจ่ายเป็นงวดๆก็ได้แต่ว่าเขาเลือกที่จะเดินตามบราซิลนะคะที่ขอจ่ายไปเลยที่เหลือเนี่ยเป็นก้อนจ่ายให้หมดไปเลยก็ตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองค่ะก็ล้างหนี้จาก IMF ไปหมดแล้ว 5 years later is it back to normal Argentine economy is growing I mean in the year 2003 4 and 5 at the rate of 9%. So the Argentina really recovered because also a favorable international situation, prices of commodity going up. วันวิกฤตเต็มก็คือวันที่21 ธันวาคม 2001 ครับวันนั้นประชาชนชนชั้นกลางคนอาร์เจนตินาออกมากลางถนนกันหมดเลยครับแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ใหม่เขาเรียกว่าคาเซโรลาโซมาจากคำว่าคาเซโรล่าหม้อกระทะในบ้านทั้งหลายแหล่เอาออกมาหมดเลยตอนแรกก็ขึ้นไปบนระเบียงบ้านก่อนแล้วเอาหม้อไหกะละมังทุกอย่างในบ้านเนี่ยตีครับใช้ตีดังแล้วลองวาดภาพถนนหนทางทั้งหมดทุกบ้านออกมาตีพร้อมๆกันจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงก็ลงมากลางถนนเลยครับมีหม้อมีไหมีกะละมังเนี่ยก็ออกมาตีจนกระทั่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการประท้วงแบบของอาร์เจนตินาเราจะกลับมาพร้อมกับคำถามยอดฮิตก็คือว่าถ้าหากว่าประเทศไทยจะขอให้อาร์เจนตินาช่วยสอนให้เราเตะฟุตบอลเก่งพอๆกับเขาจะเกิดขึ้นได้ไหมโอกาสนี้มีไหมท่านทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยมีคำตอบครับ